แล้วทวนในเมกุมกานตัวด้วยสุรก็ซิกิ237ภายในตำรวจสนายมาทำตัวเทChristians ร้องดูให้ละแกงให้ป้องกระดักกระแดงเราไว้หมายเทกมันสินะนี่ GBM กระดิ่งล้อไม่ตายมาเซ็นมาหมองให้นี่ก็มาเซ็นบางทีนะเทก็มาเจ้าสุยนะก็บอกแต่ไม่คุ้มสุยนะส่วนให้ด้วยไทยก็มาก็บอกให้ก็มาในไทยเทไปนะ direct ก็มาหันไปแล้วมาจงก็มาในก็มาจง modification ในสายก็มาในระบบเทใส่กลุ่มรักร้อยก็ที่ไม่ท้อกันนี่ความขึ้นนะครับความขึ้นนี้สุดสั่งของคนนี้นะเว้ยผมสินี่ผมมาสู่เจ้าแล้วเขาตรงนี้ก็มาส่งระบบที่นั่นแท้อันนี้อันกูดิ้งก็จะแล้วนะเพราะไม่นั่นนี่สิ่งประกอบสินี่ใครก็ต้องดูการในส่วนของเป็นการนิดหน่อยนะก็มาไม่นี่มันเป็นการนิดหน่อยเท่ก็มาสินี่นะก็มากรำกูเจ้าแล้วเขาก็มาส่งระบบที่นั่นแท้แล้วชวนในเมกุมก็ไม่กูรวยกุมก่อนไม่กูรวย
แล้วเขาเลยดูข้าส่วนจานมาได้บ้างดูนะบัวงอมันใส่น้ำนั้นบัวงอผมดูเท่าไหร่65 Christians wrong lo rik zero na pang 65 ito te Ziki dilaw na
พาจากมันให้เจ้าเราบนรถนี้เท่เรียนพิรามลิงตันมาเกี่ยวกับมันส่วนตัว96 Rick Zakiu na sirup Diki Indian
soy sakat lu bo ko ka za lo ma bi za the 97 thang ka song ka kan di khaw lung na bang pi san F key di
สงคังไฟกับนากระทุ่มเตยส่วนดาวข้องกันอยู่ดินเน่ติงผู้บางทางกายน้อยไม่ลำสุขจะสมัยเดียวก็สุดดาวข้องใช่ก็หมายอธิบายสุดดาวข้องวังก็ไม่ได้แต่ทุกเราทุเรศพูดแต่ไม่ใช่เราทุเรศบ้างก็ไม่แต่เป็นช่วยมาเองกว่าก็จะวงเด้งกับแม่นปาร์ตเราเขาบอกเองทุกท่านเป็นแฟนเพลงก้อยน้อยมีลำตา
PNC ของไทยในไงพาคาดรูตัวเจ้าตะข้อ110ส่วนทางเราที่มาเลเซียแม้กันอยู่กวนมาใหม่ของเรามาส่งกันนี่ดีให้แต่ฟังพาคาดนรู110ไม่ต้องเรียนรอไม่ต้องดีเขาให้ดีไม่ต้องเรียนรอ111 Pakadun Akad 111
kabam ka thui ai phang dau ki zik mong roi ding lian ka
ส่วนตอนหลังให้ผมคนนี้หนุ่มให้เกถอยมักสันส่วนนี้เป็นแค่อารมณ์รวยมุกไก่ถุยละเกอารมณ์ตา114ให้คาดดูนับได้ปีงว่าให้น่าสักเลยได้บางทีนะเท่เ
บ่ขายหมายให้สายทองรวยเฮารวยกันนี่หอตรมพระคารุณสนัยที่สนดกุมังสังกโยนำรำกายจวนคัง117พระคารุณสนัยสัมทา
คารุณตสัตว์สงฆ์ลุงเดนรามายมงดิงเขา118ให้เลยเราไว้ที่ท่าน leader สนุเมกันกันที่เราบนี้เทพระคารุณตสัตว์ลุงเดนรามายมงดิงเขาลุงเดนราม
rigun mai tai bu thau khang rigun mai tilau mai rawang rai nang niu khau lum mai pan rai nai la mai khani za mai nang niu khau ti de pro diu to rek na kan rai ni to service set mai du mai zara am sitiu lu zoi nan ding bang khau ton tham lu ta solo on ning phe Christians wrong lu kasing pakhat Christian ga thu Christians wrong lu kasing pakhat Christian ga thu lu da ra dum mo ni ding khan sun sang ko ai đang
Rồi mình rồi rồi mình ngồi nó lúc đi cũng không suy nhầm cái này cũng tan tích rồi lắm mà suy yếu thì tôi sẽ làm thếแต่ทุกนี้ตัวserviceให้มันทั้งสายคนดูแท้แต่การนั่งก็เอา service มันจะสำนักมันก็เราดูแท้ใช่แล้วไม่ดิ้งก็ไม่ใส่ก็ใส่เรานี่ใช่เนี่ยมันก็จำพวกเรานี่มันน่ะนี่ตรงสักคงสมัยนี่ associate pastor มีกินทวนแกงใหม่พวกเรานี่ตัวพี่มันน่ะ living the good news มีบางเราดูแท้ตอนแถวไม่รู้จะสู้เรากันแท้นั้นก็เราไม่รักสวยแต่ปูสมัยเอซีนำทันบนนำเอลดาร์ไม่เรานี่ถ้าจะรวยกันได้แต่ติดทานกันหน่อยถ้าจะรวยกันได้แต่หนุ่มกันดู Women Society นี่ดูเป็นเรานี่แต่รวยเราได้แต่เบเบิลจำปะใหม่จิงคิวเลี้ยงลิวแกงไม่ปุย Executive Member Women Society ไม่เป็นเรานี่แต่รวยกันได้แต่ไปจำกันนอนกันนี่แค่แต่รวยกันได้แต่ตาดูไม่รู้คริสเตียนจะร้องรู้เขาก็สิ่งสวยHey nak dah Christmas kita solau nak. Mai macam mana kalau mana rasoi ni lah mai. Kui program kai hilam le nak. Kati nak loi mak mana ni. Kai niwang gon mai ta lau tung the ti ka bam ta nam gulung gon mai man lau tak ni tu salap tung the. Ta kru ni tung ton doi hai ma thang sna ta kai wai khang. Lan ka lau kai rasoi tai apu smai ezi nam than bon ang elder mai no la ku. Lâm kho thoái quê hình ra hoàng ta tính dân trong service hay rốt nặng vài này thì vòng tăng lắm cần thoái cô bị tổng thay hình ra hoàng bom bị dính sừng tao dài lâu ní bị nặng giải suy nằm bị tổng program để giải cái điều càng các hàng quân tân thì lâu của điều càng khỏi này bị tổng thay anh ấy tổng pastor này cái gì gọi mình tổng gospel là sao mình cái cái ta đi đình sắm lâu nè sao sắm xuân sắm nó của điều càng bom bị sừng khỏi này tổng thay mình tổng hôn không riêng mình quay và mà mình quay thế nào kinh quay cái con kinh sẵn quay cái con nhưng tổng ban sra nó tổng mang thành như thế nào làm lôi lâu của đứa khác kinh lâu sẵn của đứa khác tổng đi xuống khẩu thì qua lâu tổng tay tao cái thằng nó lôi lâu mình phát lúc không nhưng tổng ban sra nó tổng mang thành như thế nào làm lôi lâu của đứa khác cái sao thế nó thì lâu của đi đây cái nó sẵn khoan nó phải ra quăng bom Jesus nang danh có biết làm có quay cái con đời này tổng này amen thế lùm suy na lùm nấu mình phụ lú này là cũng tung suy nhầm bù lôi mình ta lo tàu mình suy tiêu tụi ta lắp phụ thế này tụi service này gọi là thủy là ta cài phụ thế thì ta lùm gần này thếแต่một tháng họ thì thay mình gần này thì thay nó khang cái nó mà dụ quayแต่một tháng sẽ lo phụ thếที่ถอยมีกันที่เราไม่เข้าหน่วยคอมมิตี้จะเราก็มาดึงเราไว้นี่แท้ใส่คริสต์มาส2025หน่วยข้ามกระเรียงในที่นี้เขานี่มาใส่เป็นสิ่งไกลนะวงเราไม่บ่อยแต่ก็มาคอมมิตี้จะเราทุนเดียวเราตรงแท้ใส่ให้อันนี้ข้ามกระเรียงมีตรงนี้สุดนี่แท้ก็บิจังเลยนะง่ายช่วยนี่ง่ายก็อันนี้หัวเขา Advanced Sunday ประดับไหนกันเนี่ยเข้าตัวเลยทางนะอันนี้ปรีกายไหมจุดนี้ก็มันพิงกันเราบันเทใส่กลุ่มตรงคริสต์มาสให้ไปน่า success สุดเท่ตรงนี้เขาก็มาล้อเราไม่ตรงไหนแท้ปรีกายไหมรอเราไหมคันนี้โปรแกรมของเราตอนนั้นทุ่ยนะก็ตอนได้เราใหม่ซับก็ไม่จีกไว้ตอนนั้นนะตอนเราใหม่คันนี้รู้ใจสวยในใจเราไม่ปานเลยนะมันทวิตนะพี่ตรงคริสต์มาสให้ success สุดเท่ถึงแต่ข่าวทุกคนมาเราไม่ตรงแท้กุ้มเลยนะวงระบงไล่ไม่กล้วยก็หูเขาตัวนะเท้านะเราไม่กล้วยเขาห้อยนี่ก็มาสอนเราไม่ตรงแท้คริสต์มาสวงนี่ไม่ค้างให้กลุ่มเราให้ไหนเราบางโม่นะคอมมิตี้จะเราแก้วเราคนตรงแท้ให้แต่เราไม่กล้วยเราตอนทุ่ยตอนเราที่ไปจะไทยแต่แบบนี้ก็มาง่ายคอมมิตี้เราไม่ตรงแท้เราไม่กล้วยเราให้ไหนช่วยให้ไหนเราอีปังเราติ้งไหนได้ไม่ที่เราแท้เนี่ยครั้งก็ตัวไม่ตรงแหน่นะใส่เงินโดยไม่เงินนะก็มาไหว้นะถ้าใกล้นะว่าไม่ให้อันนี้
ใช้วงนะบ้าไม่อามีนั้นตัวรักสวยเท่ถึงจะก็มาสารามีตัวเท่ไม่ก็ไอ้นะกระทางใส่ก็บอลหิวพอไม่ก็ไอ้นะกระตัวปานละจุยละนี่ปานเลยนะใส่งานนะก็มาง่ายกันนะบ้ามีตัวเงี้ยก็มาแซงเลยนะไม่ก็ไอ้นะบอลหิวรันนะกระทางบอลหิวเราพอแล้วนั่นให้ไหนลาเดียงอ่ะบ้ามีตัวไหนแท้ information อาศัยอันนี้ก็มาตีเรานี่แท้อาศัยนะงานน่ะเลยมาแค่ Christmas 2025ไปตัวสายทำเกรียมติมีแท้ก็ไม่ติกีอันนี้หูเท้าติงกุมกระทัดงานอันนี้ก็มานายนะบางแท้ติงกุมกระทัดงาน 31st December 2025ให้น้องหาย New Year's Eve อันนี้ติงกุมกระทัดเรียวมินด้วนก็มานายนะบางแท้ติงกุมกระทัดตัวกุยดุนใหม่ rooted in Christ rising in hope ที่เรากำลังระวังแท้ New Year's Eve ตรงโปรแกรม schedule ตะกตินะครับก็มาไฮไลท์สลับที่แท้ 31st December 2025นุ่งติงซินก็มาตะไคร้นี่ตรงแท้ปรุงกระกันระนาปรุงสรุปกระนากษัตริย์งานกำลังระวังแม่ service ตรง topic ระนา deep roots true vine สุดแล้วนะแม่ใจเราไม่ตายวิกิมังบอลไหม Director Education Department ตอนตัวนี้ก็มันทิ้ง2 รอบก่อนตอนท้าไม่รู้ Christian จะลงลูกเขาก็สิ่ง226วันปัดไม่รัสไว้ Church ลง Elder ว่าฮับเป็นแกนไหมริวเราไม่รักษานี่ตัวนายบางปีเป้าได้สิ่งแกนไหมที่ไทยเหมือนกันไหนนูกายไม่รู้The Awakening Band Sunday School ตรง band ที่เราปนี้ Bible เจียมป้าไม่เอซีนิ่งจริงลงไกซ้ำทางอันนี้ไกนะคำสุลงเรียงไงหมายถึงเราปนี้ตอนเลยไม่รู้คริสเตียนจะลงรู้กสิง146รถสวยนิกเล่าใหม่ Church of Elder อปูนั่นจริงว่ามังวนใหม่เราปนี้ให้ตั้งกันได้ด้วยไทยรำเขาแต่ registration นี่ตะไคร้นะก็ไม่ด้วยว่าองค์กรแต่ละนะรำเขาแต่ละไม้ไม่บ่อยแต่เรียนเหมือนกันก็มานานกว่านี้แท้มีให้ไรยังมีตรงส่วนนี้ก็มาป้ามีตรงแท้ trial version ส่วนนี้ป้าตัวนี้ก็ไอ้ตัวนี้ซีตัวนี้ตัวนี้ไทยมาแค่ก็บิจารณ์เพราะนะมาส่งซุยนะมาส่งเราว่าไม่ให้กันล้วนส่วนนี้ตะไคร้นะบางตัวนี้ก็บิจารณ์เพราะนะใช้ไรเรียนไม่เพราะนะทางมาไม่ให้ทุยนะตะไคร้นะเดือดข้ามอารามิกวยนะมาส่งซุยนะมาส่งเราว่าถึงจะคงแก้วเรามีตรงแท้ก็การเพราะนะkarena 11:15 ngan kumlaw na kami 11:30 karena kung darongan hai tigum kathal riu mai tangduan duina ha kumanada pani topic law na kami rona crossing the threshold with Christ law ba be midwan phawzai law ni mai church secretary lunggong nong gang mai dui mai sam ni chokhan somai pastor Dr. Dimon ang gon mai hồi nay mai mới gọi năm hồi này này thôn cú mê lù Christian sẽ rong lù cầu 161 thôn cú mê rasway nín lâu mày anh đi thùng tí kem sói nằm đi không bằng quần mày và quay từ thầy thùng tuần này cũng lùi cái này thêm cũng là 31st ลงคันนี้ติงกุมกับทัน that one January 2026เขาเจาะ2เรานี่มาแต่นี้ก็มาพอเรามีเทก็การนึกตาบ้านเมืองเทก็ไม่ดีกี่พอเรามาตินุมาบิจารณ์กันนะบ่อยนะแข่ง2เราตัวถึงที่กุม2เรามีตรงแท้ 31st December 2025 and 1st January 2026เจาะ2เรามีครั้งไรไม่เขามึงไหวมึงเร็วกันนายไม่เขามาชิวกุ้งเร็วกระทุ่มไม่เขาชิวเสียเร็วสอบหลวนไม่ค้างโรมาก่อนไม่ก็ช่วยเร็วลันซินใบแกงไม่ก็ห้วยเร็วมีคิวใจเร็วมีสวงเร็ว
Pen Chanjil Liu, Easy Root, Pozua Liu, Kakan Thai Liu, Sin Mai Ka Mai, In Tha Liu, Lon Bo, In Tha Liu, Pau Nam Liu, Than Zua Liu, Hai Nun Runa Padai na sọ la khang the kun na kalam khan ni kuma ti thai la ne tu mi thu ani sik pi jang na church bia na mai phu hai ni kuma ti pa la na ni ngam kan sui na kan ba mi tu nge mi khao hai nai lo diak mai ngai na kai zai ta ba mi nai thani kuma lo gong lo ta pu kalam thu mai phu hai ta ani ba me ka than hai ru nai pu ne karan mai na hai ru na pu ngu hai nai pu ne ko bi jang na mai phu hai ni anai tak alo tani de apam pu anai mai phu hai za ko ngam tang ti ma ta anai tam pa lo ta pu khang ji ma khe ko jang khre na mai phu hai zai ta lo ta pu ri tho ka bam kho ngon le na ka bam kho lo ta pu wo tu ta ko ma ka lo ta mi ton then ka lam khat ta roi 29 nong hai ani program hai nai na ba me kum bam khan sini pu nun ko goi khau thuk na ti thai la wei tu mi thu la thuan zai le na ani mi tuang ho lai renovation khani ta lo tu na gai ni mi tai ma tan pu ni pu nun goi gong chui na gong la wo tu mi ta kuma ka lo mi tu the mi hai 29 December nong zai na tan kai ni mi tuang duan the cũng là đưa cũng có tên lên chúng ta cũng mà khả năng cũng học lâu tới thế mi hay registration hay online số này đi ta cái là bao mê cũng là suốt hai năm nay này đi thuần năm hai tu tăng rằng tăng lâu cái này đi thay church tuang office khâu này cũng mà bám bẩn đi cái này để exist na cũng mà bám bẩn đi cũng bị giang hơn là cái giang lâu này mình quay rồi na tu tăng rằng tăng cái tu cũng mà quăng lâu quay thì ta cũng kéo lòng về này za thang ri lat sa khai ti thai lo ni the moi thin le moi pun jan chui lo tna ngon goi ba mai the kuma so ti ki niu moi riang ni dong bin ba me tu me hai ning tau lo pu tho win sung khon ting ding ding kai mai last phao thong point ta phup lo me rian ho pa ne hai pu dun ko ta tho moi phu sin me hai chek sin moi lo pu tu na ko ma so lo ni the hai pu line ko khat kum noi moi pa ni the hai ha chek sin moi lo pu tho moi riang ka si ka ne tu thai niu ngoi ma hai ma pung phong ngam pa la hai jang kra na moi thin jan chui lo na bom khon sin ni niu chek sin na ngon khang ka loi na ti thai lo da ma tong the kuma 29 nong pat puni mi tong program hai ka loi na polo da ni the tu tong the ding thau ka loi na ba mai haiมันใส่กระสิงไก่นะวงเราปุตุลอนี้ปีจางเคยนะกระลวยนะแถวดิ่งดับมาตรงไทย29 December นุ่งคงรู้ไก่กันในตัวไทยนี่อยู่ตรง Education Focus Day ให้ก็มาตะไก่เป็นไทย Opening Session หน่อยปนี้ส่ง Presentation แต่ The Awakening Sunday School Students ปังแต่ก็มาเล่าหน้าบ่มไทยก็มาในอยู่ตรงอุจาระในโซลาเวย์ทวนองค์ปงรู้ไก่ตัวไทยSunday School นู้นลุนจำมาบ้างไหมงั้นอยู่ตรงจอลุนช่วยงำแหละตัวนั้นจำมาบ้างไหมมันใช้นุนแต่แล้วนุนแต่ The Awakening ตัวไม่ต้องแบนแต่ทวนคงรู้ใครกันได้แต่สวยมั้งอ่ะลุนจำคงงงเอาตัวนั้นนี่งั้นอยู่ตรงซาร์เรนะก็มาที่ถ่ายแล้วไม่ต้องเท่งั้นอยู่แต่โปรแกรมของเรานะบ้างไม่จางเรนะสวยมาขังทวนต้องให้ก็คอยป้องตักมังบางคนชนิดตะปุยกระปูเลยนะเท้าวงจุยหลับเท่าตัวไม่ให้ที่ถ่ายแล้วไม่ต้องเท่ให้ตะลุยกันเนี่ย devotion ให้หน่อยกันนี่นี่ตรง mission and evangelism secretary ดุนจุยงามก็ไม่รู้นะเราปนิดให้ก็มา session 1ก็ให้ 10:30 to 11:30 a.m. ให้ก็มาหน่อยนะบังไทยนี่ของ resource person สุดเหล่านี้มาให้ Mr. เจียนวงแกนไม่รังคำจิโร่ไม่ไทย senior audit officer office of the
Principal Accountant General Audit Shillong ขอบ่ไม่ปูเทกำไมปังๆกวายวงบ่ไกใส่เงินวงนักขอนิ้วของเราเต่าตรงเทให้สร้างคนนะให้กุมไปตรง opportunities ให้ไม่ว่าแล้วมีสุนัขมาละกี่อันนี้เรานะ extract สุนัขไม่กำให้ก็เราสุนัขเข้าตรงไม่ให้สอนเราไม่ตรงเทกำไมเรานะ career options and life skills ตรงไม่ตรงลำขอคันนี้ก็ตรง experience ก็ตรง broad up กุมไม่เขาก็ตรง struggle ให้ปังให้ share เรานะบางปนิเทก็มานี่ educational activities ให้มีส่วนช่วยเหลือก่อนไหมกระจายทางเรื่องนี้แล้วนั่นดันดงนะก็มาบ้างครั้งให้ก็มาลองนะบางเท session 2 คือนะ11:30 to 12:30 p.m. ให้หน่อยได้ปนิเทคุยให้ class ปัดได้ไฟปั๊บปนี่class ปัดได้ให้ไฟปั๊บปนี่มีจังคือนะmen ตรง office ก็เหมือนตัวไทย women society ตรง office ให้นายเต่านะบางคนนี่หนูเทมันได้น้องหายแจ้งทุกที่ถ่ายเราได้ปนิเทนแต่คอนเฟิร์มทุกสูงเอ็กซ์ก็ไม่โซ่ที่กี่ทันเต่ากูไว้ทุกไทยในเรานะนี่เนาะคำที่ปลาเรากูตัวนี้แค่นี้ใส่มวยน้ำมันเขาก็เหมาะแก้วเราไม่ตรงไทยไรไหมเขา resource person ไรไหมเรานะด็อกเตอร์ไว้ขังนิ่งแกงไหม lecturer ก็หมายเรานะ higher education and teaching career ตรงเขาก็มารอเราคนนี้แล้วเรื่องจำกูดูนี่ไหมก็ไม่ได้ไทย teaching ตรงไลน์กูดูนี่ไหมให้กุมไปนู้นก็ตรงให้กุมไปนู้นก็ให้จัดแทง interest น้อยไปนู้นแต่ class กลางขาดให้จีล้อข้างตัวตรงแท้ก็หมายเรานะก็มารอเราคนนี้ class 2เรานะ Mr. กันปัดลงยางไหม assistant bank manager ให้เนี่ยอารมณ์ขันจีล้วนไม่พูดแท้ก็หมายเรานะ competitive exam ทอนี่ไหม students นู้นก็แหวกข้าง competitive exam ตรง tips ก็เหมือนตัวไทยกระเกยน้อยไม่ตรงหลักแกงแต่ก็มาสอนเราในบางคนนี้กระทุ่มมาคนนะ defense คันนี้กระทุ่ม related fields ก็ resource person ให้ Mr. ไว้แถวลงป่าใหม่ assistant commandant CAPF รำจังดอยใหม่นี่คงเท่ให้อะจ่อไว้สุยก็น้อเราหน้าปวดไม่พูดตัวเท่ก็หมายเรานะรอเราคนนี้สิบ่อยสุนีนะบัมใหม่ state force central forceก็มาเขาเรานี่นะบัมไม่ก็เว้ยให้ผู้ตรงคลาสเขาก็มาตีกระแสปุ่นนี่แท้ก็นั่นนะ medical career เขาตะกุนนี้ไม่ก็เว้ยครับด็อกเตอร์เนี่ยมันก็เลยการไม่ medical officer ก็ไม่ให้นี่ก็มากระสุนเรานะบัมแท้ก็หมายเรานะให้ผู้ตรงไลน์เขาให้เนี่ยของเราปุ่นนี่แท้ให้ตะลุยกันได้ทุกที tea break ให้ 12:30 to 1 หน่อยแล้วนะ closing session ก็ให้ 1 p.m. to 2 p.m. ตัวนั้นเรานะบัมแท้ sharing มาตาคันนะครับนี่ตรง associate pastor นะ relationship and marriage ตัวเมลัมเขาก็มาก็หมายถึงนะสอนเราคนนี้แท้ให้ตลอดกันได้ทุกท่านนี่ concluding remarks หน่อยแท้ closing prayer benediction ให้นี่ตรงดิเกน Mr. จัดลุงปานใหม่ก็หมายถึงนะกลุ่มเราไว้ทุกท่านนี่ตรงโดนให้ก็มาลอยประดับในสุคนนี้แท้ก็มาอันนี้ของ resource person ให้ไปนะเขาก้อยในประดับประมุขให้ก็มาหน่อยนะบางวันแท้เราจับตรงเปียแท้นี่นี่ secular ตรงแปดแค่นี้ไว้ไม่ให้น้อยนะบางไว้แท้ให้ตรง opportunities ที่ให้มีสุนัขเรื่องก็ได้สุนัข class 5ก็กระรุกกันไม่ลัง college students ก็ไว้ให้ทุกวงสุยนะวงเรานี่นะแท้ตรงไหนให้สกอเรานี้ไม่ตรงแท้กุมนะอันนี้เนาะนุ่นถอยไม่น่าเรานะบิวพลังเว้ให้สร้างคนนะปุยปูนุ่นก็ไว้เรานะนี่วงอังกิงสุยนะกิงเราผัวก้อยเขาตัดไม่กันคนนี้นี่เนาะนุ่นตากลางแต่นี่นี่สู้กินกระแสเราไว้ตัวไทยรอจุยนะรอเราตันหนุขังคันนี้อันนี้ก็ติวเท่าเราไม่สุนัขด้วยนะนอนนู้นก็นี่เท้าสุยเราปัวก็มาปุยปูนู้นนี่วงกินกระแสเราปัวตัวไหนอันนี้ก็มาสอนเรานี้ไม่ตรงแท้การอันนี้ก็มาตินหมอยถูกไหมจ๊ะกรณาใส่เมียนให้กระติดนะคะกำลังให้ควายปลาเราหมอยแท้ก็ไม่โซตะกี้มาทั้งวงนี้ไม่ตรงกันขอกระเกยนะไม่ไทยลอยนะก็มากำลังให้ students นั้นทำกระเกยน้อยไหมก็ไว้ให้ก็มาสุเหร่าด้านบางประเทศถึงให้สอนไม่ตรงไทยปุยปูนู้น leaders นู้นก็ไว้นะมาจวงจุยเรานะนอกนู้นที่ให้เท้าวงจุยนะเท้าวงเราปฏิบัติก็มากระโดดนะจังหวยเหล่านี้ไม่ตรงไทยก้อยโครนาน้องนิวตัววิสุนีเจ้าให้ก็ไม่ตรงน้อยถึงไม่ตรงลานแต่ทานทันแล้วนะวงเราปฏิบัติก็มาจังหวยไม่ตรงไทยก็มาวงเราไว้ทุกไทย students ก็ไว้เลยนะนี่ interactive สุนะนี่ขังกระเกยน้อยไม่ก็ไว้แต่ดินเราหนุไม่ตรง resource person ไว้ไม่เราเต่าหรือว่าไม่ตรงกันก็ให้ก็ไม่ตรง chance แต่มีสุ่มอ่ะไม่ไว้นะ interact สุดจุยนะสุดแล้วนะกระเกยน้อยไม่ก็ไว้แต่นี่
ขวดปนุขังสุนละเข้าถูกไหมให้ก็มาสลาวนี้ไม่ตรงไทยไม่ไทย Phải thế thì thôi là không có rồi này là thế để mà thắng cầu nụ gọi mình đủ women society cái điều đúng là được không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ทุกคนก็เลย ช่วงแท้คุยนึงด้วยเลยก็นี่ตรงรู้ก็บอกก้อยไหมก็นี่คนก้อยไหมส่วนในส่วนเราไม่คุยก้อยนะรู้เขาก็บอกว่าตรงส่วนยำบูลอยมีแต่เราต้องสุดเดียวถึงสลบตรงแท้แต่โทษนี่ความก้อยจำงานบวกนี่ก็จำบอกว่าหมู่เขาก็ตรงท่านไม่ละแกงโป๊กระสุกเราความสิ่งที่เร็วแกงไม่ปุย executive member woman society หมายถึงพวกเราสิ่งที่เลี้ยงเร็วก็ในเรื่องสำหรับทางโรมันรูปนักปงูโคเรนารูปนักกระทมรูปปงูตัวรูปนักกระทมก็ในกินสำหรับเขาบุ้มมาอินทันไม้ปานรูปว่าปมตันปานเลยนังนิวตัวริกลไม้ไตอินโบเท้าข้างริกลไม้ที่เล่าไม้ระวงเล่าไม้ระวงนังนิวเขาลมไม่ปานเลยในล่างไม่คณิสุแสงไม่นังนิวเขาประดิษฐ์ดิบเราดิ้งมากำลังขันเจ้าตะคอกฟิลิปปินส์ไม่กันในตัวอรุณปงูโคเรนาอรุณสรุปงานเดมวยนักที่กุ้งภูเขาอิงควายอิงบาไม่คันนี้ชีไม่กินเขาชีไม่กินเขาให้นังนิวคอยมากไม่คันนี้อินทันไม่ชุนะอินทุยไม่ระวงนานุนสุขังเงกันส่วนนากุมนังนิวอินบานเขากาโนให้ลังติมันก่อนสุราพอปลาลมเขาสุราลอยนะเขาคริสต์มาสตรงจุจักนั่นนะสุกันคริสต์มาสขับเนี่ยไม่ต้องเต็มอีกขับยังไม่ต้องด่วนมีจงไกสังกันคนนี้เจนไม่ผมเล็งไม่ให้ซูมินะวงนะว่าไม่นึกก็กวยตาเราล้อไม่ต้องแท้ปริกายนะแอดเวนต์คริสต์มาสเขาตระหนักพอท้าวิธีคริสต์มาสจงปริลอนเขาอันนี้กิ่งอันนี้ใกล้กันแท้กันไงน่ะไอมีจงกันให้รอรับละแกก็มีสติเกตุยนั่นน่ะอันนี้ลุงบ่มีตรงปันจีนางอันไหนอาศัยคริสต์มาสนะบ่มีตรงปันจีคือคริสต์มาสจงกะบ่อาศัยนางอันไหนคังมีจงไกซ้ำให้ในลองมีไกซ้ำให้วงนะบ่ไทยจึงน่ะสอนบ่มีตรงไกซ้ำคิดนั้นจงตรงปันจีเขาลอดเต้านะนางมีจงไกซ้ำแต่ลุงนะบ่ทอตัวมีหายท่านอะไรนี่แท้ก็ขันเจ้าลูซอยนี่ปูอคัดเลยนะลูซอยนะบ่แม่อลุงเขาในลอมีน้อยยัยในลอมีน้อยยัยในลอมีน้อยยัยอลุงซิงเขาในลอมีน้อยยัยตัวน่ะส่วนงานละนะเซอร์วิสเลยไกลมีกันเขาร่างกายไกลไทยเขาปนักกับบังคนให้เป็นสายก่อนได้อคัดนะเฮาไทยอบุงเลยนางหับมังสา
Nai lami na ye tuna suan na bami tenang na pangasa tuna than ko nai mi pu tai zao thau la na apau lai apu lao lai suan na bami da ai thai alung ning sing hang nai lami na bom tina mi dong nai la da patanga ma khai tuna mi pu tuna dao ko nai tuna sai nang nai lung mi dong pan ji ha nang asai kwang la na nai Christmas hai mi dong dai sam hai nang da gulang mi pu lung kwang mi dong dai sam hai nang kam ma sut mai gulang mai rikun mai nang khau ti lau khang gong na ba mai sai celebrate suna zang na thum hai ani celebrate suna gong kan thai Pun piu gai mi piu lana kai khut ka nai mai mak mai kai khut pui ka khut pu runa ka siam lau mai dai dong sam kai lena tun sam na nai la na mi dong Christmas ka celebrate su gai kan nang ka nui mi hai nang za kum kha nu mi kam hai za ga nu kha Christmas su thai tana zingun na Christmas na bam tin ka zi ma khai tana nang long alung kha nang dong pan ji kha nang dong kai khut kum mai Sapat hilak mai purit azuk mana bang kwan sini. Mi dong zau kum gai medra ni medra hong lana nang anai mi dong Christmas I celebrate na bang gai. Tiki mi dong ni mi dong zau kum thai hang ta. Rian ramai lung ka tuak mai. Mi dong bon ka lung ni ma mi dong sun. Asai nang khang mi chuang Christmas gulang mi pu lungguang mi dong meaning ka bok mak mi kho kai na nang anai celebrate na ba mi tong sa topic gai ani phang ding kai kan thai wan khat pu da zao lao na wan khat pui da zao lao le na Hậu sinh kiêu hắc ngạ lung mi dong luan khóc sinh kiêu hắc mi dong luan ka hậu lao na bam khuan sini mi pui khâu ta mi pu khâu ta ka lung ning sinh khao pai na ha wong tak mak mai ka rang sumai porit hok na ba mi dong panji ka lung ba mi dong panji reality na ya Panading nga ba mi gan kha mi pu tamu mi pui tamu smart so hagay ton tu gai ton ka zi tron ara sa tha pu sa sui ai ram khat kha ram lam a khat kha tha ding me gan ka ding ziap rap rabai tuna zia bam no wai ka chong pan ji kha ba pum kha sunu na nien mi to Pum kha ren ra mi tong su mai nu mai purana tu na lung mi pu ni pai na gai de lung mi pui pai na gai de ni tong pan ji zao la mi gan kha nai la hak na hau lao ta tiki ka sang khao thong mi jong appearance how lo rap mi gan nai lo hak na ba mi jong lun pung nga ka jong long meng sing khap na ba mi jong pan ji lu ba mi ha pai na ka yai Christmas jong gospel gai song hai azu ting kai bang kwan sani mi jong ka bo hai nang jong atong pan ji ke hi tau ti mama ka bo mi jong celebration sana Sana bam no wai. Adel tong trend. Khum ngai gan gong thai tu wi tha. Gong no Jesus Christa pun gong lau na ata gu lau mai. Ata chuk pa lau kha. Ka jong gong di. Ka jong nam goi hai. Ka sun phuak phara pat na. Gal lau na.
niam kai liu kai na man sai dong lulung ka ata a khang na dong kai kun krana adong kai kun krana lunggong mi dong de ngai mi dong lung ning khatra mak man tiki ko mi dong celebration Christmas dong kan gong it hai festive mood mi dong angai ni mi dong ngai dong sun khotana kha pun piu pun rai tek tu tek zang kariulana ragon lana pui pu pang pui pu salam mi tong kon pang pat lana ton kap mi tong gan suna mi dirna Christmas tong kabo suna kabo ma mi kho kabo dinai la dalana ton kai na bang mi tong Christmas nang anai suna ba mi tong sa lung ning kho karang ram khane sin mak tena emptiness mi tong emptiness ram khane sin mak ma karang ba mi tong lung dai ha ti pa dek nu kham sin dui ru na karam pho nai tek tu tek zang ru na karam pho nai drugs ai mi tong kandi tong reality la khan ngai lang la nungai mai tu mai ma khena tu lao na boy mi tong wa khan gyura mo mi tong sun khao mi tong pat ba mi tong kandi ko goi ta ning lao dat mang ka tong sun boy ha ba mi tong pu drugs azuk ngang lao na ram magi den tung gon mi tong kandi tong sun khao kai lao ngang lao na ba mi tong wrong ideas gyura mo mi tong luan khao kumi tran ti ka po ai khang karam ma atong nang tong panti khotina thui lo khang nungai lo khang phu na ba mi tong panti sina ba mi tong sa rian ra me puruna karam lung ba me pu tong lung neng kha ai nai lo na ram pa goi na ha khang lo tau tum na ai khang sien dui kai na lung bang kho ni tai nai lo na hai pa dei ka lung ni mi tong kho nai tna rian ra me pu tong lung neng thai tiki kasang kho so ko nei thai lung mai sing khiu me pu wealthy sumai pu nun hai kan di kha zeng siliang me nun nei tana sa na ba mi tong lat chap ni noi ye Elon Musk na kuma sa ko nai ai lung gai na lung ba kho ni kai ga hang i tong ngai tu na sa ko nai Bill Gates rani ai ni sam mi pu su na lung bam mi tong kho ni thai ai hak ni mi tong kho nai tu na Bill Gates rana sa ko nai pum khau su me nu mai pa dek nga ren ra khang lung ba mi pu tong lung neng kho a khang a tong panti khanai la liang mai thui liang mi tong panti kyu a khang pum kai zai gai na su mai nu man na lung ba mi tong panti a khang bai liang mi tong panti ke hau liang mi tong panti ai tina ren ro na pum kho su mai nu mai nai na khang na ba mi tong lung ning kho thai thau ku mai tan a khi na job opportunities tan ka ramma akhina langba mi pu tong long ning kha ai garden dung tan akhang tan gai la taw na tan me ha akhang thuk leng mai di phai tna ka khat man tiki salary sendui la taw me herna nan tong atong panti kha nai law me hai feel sin tna ka me ka khun duat mai pui pu thakum e pu na thakum e pui na ai mi pu na su lo mi san ram si ai mi pui de kya lo mi san ram si ai na kya lo thai ai mi lon thai ai mi som lo tong kho ni tha ai na kya som lo tong kho ni tha atom nai lo pa dek ni mi tong kho nai tu na
นางอะไรนางเขาแม่ไม่ตายเจ้านั่นไม่จงปวดตายนางจงแก่หาวไม่สินะไม่ได้ลาเจ้าไว้ได้อาคังในตอนเลี้ยงไม่สุขนิทัยที่นะบ่ไม่จงปันจีคนนิทัยมีติระนางจงจงปันจีคนในตอนไม่พูดใส่ตัวรับอาคังนิ่งไม่ก่อยไหมมีจงปันจีก็ได้ continue สุขายในความปฏิทัยขัดได้พอเราบวกนั่นนะมีตรงติงปุกก่อนในการข้าริมไงนะติงปุกไงนะติงไม่ไงไทยตระนางอันไหนเราบวกแล้วทนกูนะว่ามีตรงติงไม่ข้าติงไม่กระตุยมีตรงติงปุกแต่ริมตั้งทันปุ่นเองตระเราบวกเรียนเรามีตรงบังนะกันจิงกุนก็มีตรงติงไม่ไงปุ่นได้ติงทิมกันไกมีตรงติงไม่ไงแล้วบังปุ่นได้นั่นตรงปันจีเขามีกันเขาเกี่ยวไทยเราต้องลาเรียนสลาใหม่นั่นตรงปัญจีค่ะก็กันก็ตุยในลองนั่งลงปนิได้ติงไม่ก็กวยให้ก้อยตรอนบงปนิได้ตัวนักเรียนหลักมาไงทีกี้ตัวบุยกงบัมสินีนั่งตาอ้อยก็กันนายบัมสังค่ะนั่งตามปัดเรานี่ตรงรับมาไงตัวมีตรงไก่ซ้ำมีกันค่ะทุ่งกงมีตรงไก่ซ้ำทีกี้นั่งอายฮะมีจงไก่ซ้ำให้สู้เรานะลุมมีจงพายเด้งฮะติดสักติดมังงันนี่ปัดประมาณอินเดียเขาสาวข้อกุ้งไม่กระตงปันจีกับอริวเทกุ้งไม่สาวริวเทมีจงปูริตให้พงดังงามใครตินักกระรังนักกระตงปันจีลองนะบ้างไหมสุยไซตงกีสติงมิค่ะ360 to 370พายทุ่มริกสรุปขรับพายทุ่มริกสไนบูนะติงมิค่ะอินเดียลงคะแนนสิสุยไซต์สนักรอนักตรงปันดีมีจงปูริพายริลลังพายไอพุ่งตั้งงามใครตินะสุยไซต์สนักรอนักตรงปันดีลองนะบัมไม่ต้องกีสอันนี้ registered สลานะพายไม่ลังพายมักไหมตะกวยนิสัตลองติงมิกปุ่มให้มันใช้ไฟทุบริสรุริสไนบูก็รอนักตรงปันจีรอบ้างไหมตัวมีให้หน่อยกันนี่ก็ปุ่มก็เซลล์นักบุคีมันใช้สิ่งไหนบูให้ทุบบูน่ะสบุนก็รอนักตรงปันจีรอนะลุงบ้ามีตรงกันยี่ให้ที่กินร่างกวางก็ต้องมีตรงริกุนไหมมาสุดไหมลุงก้อยไหมมีตรงลุงก้อยไม่นั่งเข้ามาไม่ปอนเท่านั้นทั่วนุ่งทางไอกูมาตอนนั้นบังปนิได้อาคำปุ่มตันนายนั้นบังปนิได้ร่างกวางใครในสิ่งต่างๆพลังในตรงนั้นมาไงไอตั้งเรานี่ไม่บังให้มีทางได้ร่างกวางอปุบัมตัดนะบัมสัมดานี่ให้ได้แต่นักดีเราไม่บัมจริงเจ้าทางค่ะตั้งเรานี่ไม่บัมแต่นั่งเข้าลุงก้อยไม่ไหนมีปอนกันตรงนั้นอาศัยข้างนั่งข้างปุ่มตันเราตอนดิวก้อยนั่นรอนะรำนายแล้วไม่ตรงกับไปให้ตอนนั้นเร่งอ่ะมันนั่งอะไรตอนนั้นไม่ตรงไงร้องไหมรู้นะพุ่งก็รู้นะครับทุบแต่อิสุกันไปโปลนะร้องไม่ต้องใครได้ฮะลุงเรียกเขารัศบเรียกเขาอิชูนายมันคนเองบ่อยๆนะนายไม่เข้าทางสักงามไม่นายนะแต่ก็นับมันคนเองสุนัขปุ่นอ่ะสมัยเขาหาใครขัดละจันสุมังอ่ะใครขัดใจพัดไก่นะใครขัดบุกุนะไก่เท่ากันนี่ไม่ได้ใครขัดใจไก่เลยนะใครขัดตรงปูริตสุนัขใครขัดละจันสุรมะลุงบัมไม่ได้หามาใครที่กี่ข้าขัดละจันสุไม่พอนขัดก็เสียมกรีนะจุนซ้ำลุงซ้ำนะข้าขัดมาสวมกรีเลยนะข้าขัดทุนกูกรีนะบัมดูขัดโป้เลยนะก็จิวคนเองขันนี้
จุนซ้ำลุมซ้ำบัมดิวค่ะกะริวมีรำกอยตาโปลนะสันดาอมงคลเองจะสู้กันไม่ตรงรู้นักทุ่มขอบุมังท่านไม่ปุ่มตันปอนไรนังนิวจงริกุนไม่บูเท้าคำริกุนไม่จีเราไม่ราวดวงไรลุมไปปอนไรในลาไม่คณิชุจักไม่นังนิวขอตีบุดิกเราไฟที่น่าสามีตรงบัมหันมีตรงเศรษฐีก็หันลัดเรียวเราไม่ขนายไม่ดีแท้ตัวข้องปังมุและสรุปตัวนี้พอได้ถึงก็มาสอนข้างท้ายไม่คันนี้ก็จิวเราไม่จีเราไม่ราวดวงในนังนิวขอคริสต์ที่สุดท้ายไล่ใจนักขัดแต่ขัดลุงสำนักลุงบังคังจีเราปูดิวกุมนักนังนิวไม่กวยนักกริวนักควนขัดนักสุนักอันนี้กายปองที่สุดคริสต์ปูราวดวงหิมชวนบังคังไงนะมีเรื่องนักก็เรียวเราไม่ไรไม่ใช่สายนี้ตรง scripture text พวกกันมีตรงบัมนักก็เรียวไม่ขับมีตรง concluding มีตรง text ก็ได้มีตรง scripture ก็ได้ก็มาหอบตัดแท้มาร์ตินลูเทอร์อันนี้สูตรแท้มาร์ตินลูเทอร์ก็ตรงปันจีเขาลุมก้อยไม่ดิวก้อยไม่ให้อมอนนะไก่ไรนะนุยประดังงามักงะก็กันอาคาขลุมบัมคนให้กันนะสายนุยดัดมาแค่ก็กุดเขางางเท่าดัดมาแค่ก็เจ้าคนโตรอแล้วส่งไปกันก็เดามุดแล้วดังนะข้าสอนบังข้างไกลแค่ที่หลักไม่เขาโตไม่ได้ก็ไม่ทำกุมระบังตินักกันเอาแคทรินนะรับสุราแล้วข้างไทยมั่งอ่ะจิบเท้าแค่ breakfast ตุนบังมีกันเขาอันนี้ไทยไม่สุมาจุนซีจังซีไม่น้อยไทยสันดาปัดมักสินี้symbolize มีตรงกลุ่นเลียนไหมอันนี้ armband มีบอลเขาไพ่มิวไหมครับเราเลยนะก็มีกันก็มานี่หน่อยเนี่ยมีตัวน่ะจุนชีจังซีไหม symbolize มีตรงก็ดำนอนสับแล้วบางไม่ตัวมีตรงลุ่นแต่เลียนหน่อยเนี่ยก็น้องแคทเธอรีนด้วยนะก็บอลเขาไพ่มิวไหมครับเราเลยนะมีตรง armband เราเลยนะเจาะจังของ breakfast ตุนสับของไก่ไทยมาร์ตินลูเทอร์นะทันคนแน่เท่าไทยนะซ้ำแต่ก็มีตรงน้อยในซ่องนะซ้อมมีการก็แกทรินก็เขาสอยเฮ้ยนั่งนุยประดังงามมาไก่ไรนั่งแต่ก็มีการเขาในตรงซ้ำละไงสอนบัมตรงดีกี่พอดีก็ให้รอแล้วนะกุมคนนี้ตัวนักมาสุดในประเด็นกับบัมดีกี่อาศัยนั่งไก่ไรนะบัมรากวงไทยที่นักของไทยตัวนักไอมีตรงอัมแบนกำนองนักการมีตรงไงตัวนักสามีกันมาร์ตินลูเทอร์ก็รักกับไทยรากวงให้ไทยจัดมาไงรากวงให้ริงกับไม่รากวงให้ต้นตินกับไม่นั่งขังอักขังรากวงฮะก็กวยเนี่ยยืนถุยแล้วค่ะต้นตินกับไม่ก็ไม่เร่งกับผมพิจารณากันนะมีจงมาสุดไหมลุงก้อยไหมริกุนไหมหน่อยให้ปิงริคองอาศัยนี่ตรงละดุนนะสักกันไทยไม่ให้ซูมินะครับในลาไม่ไกลสั่งกวงกันไทยเรากวงในนั่งขังอาขังแก่ในเลี้ยงไม่ได้ไทยละพิจารณานั่งขังอาขังกวกเราไม่ให้แก่ในแก่ในเลี้ยงไม่ได้ไทยริงบัมให้กูเล่าไม่ที่ไม่เห็นทุกเรื่องไม่ได้เรื่องนี้ก็เกิดที่ไทยที่ไม่ไทยพิจารณาน้องเป้าขัดนั่นไม่ต่างยิสุคริสต์ต่างดิวกงเราไม่รำก้อยกินนั่งอะไร celebrate นะบ้างไม่ตรงไทยอาศัยมีตรงริงบัมกูเล่าไม่ริงสตรอกไม่อาศัยมีตรงคริสต์มาสค่ะปริยัติขัดดิ้งเท้าขัดสักกันขัดดิ้งเท้าขัดสักกัน whole point ก็กวยนั่นสอนนะบ้างไม่ก็กวยหันมีให้ได้salvation ring bomb กูเล่าไม่ทุกปเล่าไม่อาศัยมีได้กวงไทยจุนะสามีให้ได้มีต้องคริสต์มาสปรีฮะคริสต์มาสกันนะครับรอเล่านะก็เล่าเทียมรอเล่านะก็เล่าเทียมสู้เล่านะก็เล่าเทียมนะบางครั้งสาวรำอะไรอาศัยรอเล่าสู้เล่ากันมา
ก็ทายสำหรับใครไม่ได้มีใจนั่งจงอจงปันจีเขาพงเลยนะร่างของหิมดาวปะครับมีใจอันนี้ใส่คริสต์มาส celebration นะบ่ไม่ต้องเลยมีตรงคริสต์มาสกับบอกอยู่นั่งอ่านทีที่เราไงสามีไรในสถานีไทยกุมจีน่าโป้ลนะฟิลิปปีมีนั่นเขากระจิวนะอันนี้เขาโป้ปะกันไทยกันนายไหมรู้นะปงและรู้นะสรุปแต่พอเรากันไทยรู้นะกันนายมีขัดเจ้าไว้ไทยฟิลิปปินส์กันนายตรงฟิลิปปีมีกันนายตรงรู้นะกันนายขัดเจ้าไว้ไทยนั่งนิ้วตะกูเราไม่ได้จีนทุยเหลาคังปิงกระดุนนะกระรำบะมองแต่น่ะมีตรงบัมกับโป้เลยนะสอกกันนายโป้ตรงtext ก็ไอ้ก็โป้เลยฮีก็มีตรงเศรษฐีก็ไอ้เขาตานั่งตรงตอนพี่นะนั่งตรงตอนจางนะมีตรงริงบัมแต่เราข้างไงแต่น่ะคันสิ่งที่กันมาไงมีตรงบัมก็นี่มีแต่รับมาไงมีตรงบัมก็โป้รำเก่งรับตัวไทยมีตรงริงบัมริงสุกไม่คิวลาขันเลยนะนั่งกระรำรันเท่าแต่น่ะฮีมีตรงล้วนเขาก็มาสวยที่มีแต่รับมาไงโป้เลยนะมีบัมภาษาไม่ห่างอาศัยปุ่งก้อยนะ exercise นะผมไม่พูดถึงปุ่งก้อยกันเองมีพูดถึงก็ตรงไหนนี่ตรงคริสเตียนมีตรงปันจีครับวังขัดปุ่งขัดปุ่ยนะรัสสับตัดกับมาร่างกวางตะคิวเยซูคริสต์ตะคิวบุมมากและอัลลัมรับมากันกับทุยก็ตรงปันจีเขาบูกุขังลงมาไม่ต้องปันจีตาตะกูวมดินะนางเขาไม่ต้องคริสเตียนต้องปันจีแต่นางเขาไหวเนี่ยปานี่ต้องรับอะไรที่กี่ปุ่งไหวกันปักนะบ่ไม่พูดแต่ปุ่งไหวกันไอ้กลุ่มนะคริสเตียนต้องปันจีกันทุยขังกระรำกูนะบ่ไม่พูดแต่นะบูกุนะบ่ไม่ต้องปันจีกลุ่มดินะไม่ต้องบัมภาษาไม่หายนางกูเล่าไม่เล่าเต่ากันไม่ได้มีใจนั่งรอเต่าไทยทำไมนั่งจงลุงไม่ต้องปันจีก็ลุ่นก็เสียงสุยพระเราตรงนี้ไม่ต้องมาภาษาไม่ฮะนั่งจง salvation ไม่ต้อง experience กูเราไม่ทุกเราไม่ต้อง experience ต่างรอเต่าเราไม่ต้องต่างก็ลุ่นเรียนพระเราตรงนี้มีเข้าใจ verse รุ่นกันไหนเลยรุ่นกระทบมิดเข้าใจโป้ลนะเยซูคริสต์แต่เจ้าองค์แต่นะเราเยซูคริสต์ลำเขาไม่ describe สักไม่ตรงไหนเยซูคริสต์ให้ก็ไม่มีตรงบ้านก็ลุงก็มีการเข้าใจนั่งนิ้วก็ไม่สอนเราแต่มีแต่ผิวสวยนะผิวนะไม่คุ้มนะก็ไม่บ้ามาควรสินี่มีการแต่ผิวสวยนะผิวไม่ได้คุ้มนะผิวก็ตินบูนะกระรำรันบูนะตะกุดนะบ่มองคลามฮะ verse 13นี่นะไก่ท่านั่งผิวงามนะบ่มขังรากัวเรื่องนะตอนสุลานะบ่ไม่นั่งขังปุ่มตันจิลานะบ่ไม่เยซูคริสต์แต่เจ้านะสามีตรงบ่มให้ verse 6แห่งไทยสอไว้ไทยรากัวแลกก็ไม่ให้ขัดนะเด้รากัวต้นลุงให้ก็เข้าในเด้แต่นะบ่มคนสิเนี่ยรากัวแลกไอ้สามีตัวไม่ต้องลุงนิ่งให้ก็เข้าในกันไม่ได้เยซูคริสต์ก็ไม่ verse ไหนก็เจ้าไว้ไทยก็ไม่มีตรงกระสุนพวกโคโรนาไม่ต้องกงดีต้องงามไว้แต่ก็เล่าเลยนะมันใส่ตรงลุงเขาเลี้ยวไกลเนี่ยไกลนะกงกันไหมอาคันนี้เนี่ยไกลเลี้ยวไกลเลยนะร่างกงกับปูลัดให้ปิวถุยเหล่าขังไทยไม่งั้นให้ปิวตังเหล่าขังก็ไม่ได้ที่ปัจจัยไม่ทันมีแต่ละนะนั่งตาอาตากระติวได้นะกระติวเหล่าไม่สนับมีตรงบัมตะกุดอับมองแต่นะมีตรงบัมกับโป้ด้วยนะสามีตรงกันนางอันไหนหายมีตรงริบัมกูเล่าไหมใส่มีตรงไก่ซ้ำให้สู้เราเลยนะเราใครมีตะกุมนะนางอันไหนตรงปันจีก็ตีมีกับถุยข้าเรากงนึกกงเนียนสานตะกันนายนะบ่มีสานข้ามีตรงกูเล่ามีตรง process ตอนถุยปนบัมมอง
verse นะกันไหนมาเจ้าวิธีลัดปิวสุยนะปิวนะบ่มองรู้นักกระทงเขาจะเจ้าวิธีรากบงเรื่องนั้นเขาตอนสุนะบ่ไม่ปิวงำพังอาคาที่รู้นักปงูเขาแต่นี่สุกันไม่เข้าตายนั่งเขาติ้งไม่ควงกันแต่กงกุมกันเขาขันบัมแมงอ่ะนั่งรากบงน่าปลิงไม่ปิวไทยจุนะมีกันแต่ดิ่งงำดิ้วคำปิวสุยนะปิวนะบ่มองตัวมีหาย past tense present tense future tense มีเข้าตายนายเราไม่ตายนั่ง proof งามข้างไทยมีเข้าตายอันนี้ผมกติวได้ไม่กติวหลักไทยมีตรงตอนไทยตอนนี้มีกินอาศัยมีตรงกายซ้ำนั่งสู้ละนะมีตรงไหนเราไม่กายซ้ำกูเราไม่กูหลงบวงละนะนั่งตะกูเราไม่ตรงกายซ้ำให้พงละนะรากวงขับปูสุนลุงนิ่งสิงครนะยิสุคริสต์จารนะปิวกันไหมกุลีกุลังไม่จงกะขังกะตัวไม่จงปวริตสุมักไหมปิวนี่ปิวสุยปิวถอยนะปิวกันไม่ตะกุมนะอาศัยยิสุคริสต์ตะกิดเจ้าเลยนะมีจงยิสุคริสต์จงสุนให้นั่งเขาอาเขาง่ายเลยนะมีจงไกซ้ำให้อันไหนจงปันจีนายนะบ่ไม่สานเขานั่งอันไหนให้ปิวซิไม่จงปวริตสุไม่จงลาซิไม่จงแม่นะไม่จงไกซ้ำเกี่ยวนั่งอันไหนจงปันจีกันลุงเด็กไปดูห้องที่ไม่ใส่ขับไม่จงกระเดียวเดี๋ยวเราไม่จงต่อปิกซึ่งนั่งอันไหนกันที่เราไม่ให้มีจงไกซ้ำตลอดนี่สักกันไทยคริสต์มาสจงปรีให้สอนล้วนริกได้นับได้สู้วงกันไทยมีตรงคริสต์มาสปรีให้สู้เรากันเราสู้เรากันเรารอเราเตรียมของเราใครติกิสู้เราไม่หายนั่งอะไรจงปันจีเขารอเราแล้วนะมีจงไกซ้ำไปนั่งอะไรจงปันจีเขาลุงดาวประเดี๋ยวข้องรางกวางน้องบอกยิสุคริสต์จ้าตวงสุนกิวพงละนะมีจงบานขัง God ไม่สุนะรากงหิมรากงจันกิดอยนะนางอันไหนเห็นลุกไปนั้นสุดเดียวข้องจะนักกระเรียเรานะไปเลยเราไม่สักนิดรากงนั่นนะไม่ก็ปิดนั่นรู้เขาเสียงเราไม่สักกันดีว่าปุ่มตันที่เราไม่สักกันดีว่าปริอาคารนั่นมากมายวังขับกูรถเท้าเด้งไปกันอาคารสุกันแท้สุลองไม่ขัดปริบ่อยนะนางนิ่งเท้าเนี่ยตอนไอ้ลุ่มมาไงที่กี้ตะกอนเขากูมาสอนตัวเด็กไงที่มีนางอะไรตรงปันจีขมายกันใช่มีแต่นางหนุ่มคนก็กระแกงนะมีแต่นางขังปุ่มตันที่เรานะ energize สุลองบูมาแล้วก็สุลองนางตรงปันจีเขาติงมิกตะกุดไม่เขาบูกูนะรากงจันจีได้นะลุกในนั้นสุลปันที่ข้องที่นั่นก็เลยนะกระเด็ดเรานี่อันนี้รากงตะทุนกูนะน้องเป้ายิสุคริสต์จ้าตาอาศัยนั่งขังเรือนะขังเรือนะจงกายคุณขังเรือนะนั่งจงกายคุณขังเรือนะไม่จงพรมลิงดีกายหลงไม่จงพรมลิงดีกายหลงไม่จงนำขังเรือนะเสียนนะกระดองเป้าที่กงเราไม่ขังแต่นี่ทุนกูเราดิ้วข้องคริสต์มาสจงสวยมากทุยนะนั่งจงปันจีเขาเราต้องไหมไม่ต้องสวยมากเราก็คนไหนดิ้วข้องนั่งจงกายคุณก็ไม่จงมาสุดไม่เสียนไม่ในลาไม่สุนแซกนะฮะนั่งจงกายคุณเขาจงกายคุณเขานั่งจงปันจีเขาจงปันจีเขาที่เราดิ้วของคิวเราก็คริสต์มาสกายเป่ายิสุคริสต์เขาไม่ก็นะฮะคนปันนะไม่ต้องคริสต์มาสสวยมากเขาที่เราว่างจงกายคุณก็ที่เราว่างไม่จงพรมลิงก็ที่เราว่างไม่จงนำก็ที่เราว่างไม่จงปฏิกนะปฏิเลียมปะนะกันดีไม่ข้างนั่งปอมนั่งปอข้างนั่งตาดำอีบัมก็กวยข้างตอนเรียนตาดำอีบัมก็กวยข้างคริสต์มาสจงเมสเซจข้างอันนี้ลุงปังงามเดียวข้างไม่ต้องสวยยังไงที่เรานี่นะได้ที่เราว่างตระรังของเขาทุนกูนะนั่งข้างตะข้างนั่งจงกายคุณข้างอันนี้ตรังไปไหนไม่กันมาดูข้างในกวยนะควรปัดเลยนะ
คริสต์มาสต้องสวยยามนั่งตรงปันจีก็นั่งตรงกายคุณก็จีเราวงตระราวงแต่ทุนกูน่ะมีตรงคริสต์มาสสวยยามก็เลยนะไหนดูก็ผมก็ได้อาจารย์ของขับเดี๋ยวเราคริสต์มาสไตล์ป๊อปเป็นราวงนั่นอันนี้กำมันเซียนอีจานกันน้องบอกที่สุดคริสต์มาสน้องเซียนมันอันนี้ก็ด้วยเดี๋ยวเราน้องต้นสุนทรไปมองน้องต้นเซียนมาในเราไม่หายกูมองสุนทรแต่กินปลาพิเศษเรียกไม่ราวคริสต์มาสมาตรงใกล้จุดเขาเรียกไม่ราวไม่ต้องสวีทอันนี้มันกันไปรันก่อนใส่ซันริชนะผมไม่ต้องให้รอให้นี่ก็ได้ที่อ่านครับปูรากองอดีกรรมนังระเดียวนั้นก็ป่วยแต่อินเดียเราไทยก็เลยนะรากองอดีลุงเขานังระในลาไม่คิดประเด็นเราอดีจวงลุงเน่งคำสุนทรในก็เลยอดีเราอาคัดเป็นเสียนนักตันนั้นลุงงงของรากองนั่นขอเราเราต้องสวยคริสต์มาสต้องสวยก่อนคัดต้องคัดสวยของปันจีเขาก่อนแล้วก็สวยเขาเร่งเราต้องสวยที่ใครเราดีความกระลุยนะแล้วเขาพอเราไม่ต้องอาศัยนิวล้วนริดได้นะประดับตักไม่ต้องคริสต์มาสกูงาเซเลบรตนะบ้างไม่หายเร่งเราก็บอกแม่ไม่เขารับไม่ที่ที่เร่งเราอันนี้ต้องปันจีเขามีจงได้ซ้ำอันนี้เราๆนี่ต้องปันจีเขาลุงดาพงำที่เขาเรียกไม่ได้ของกุมจันปัทไยที่เราดีของเขาเราไม่ต้องสุลองแต่เราก็ไม่กระกวยเขาเรียกเราก็นั่งจมบุญมากนะแต่นิ่งเท่าเรากุมจันที่เราดีของไหนไม่ต้องเนี่ยกันนี้เรียกเราก็ไม่ต้องคริสต์มาสต้องสวยงามเลี้ยงไว้พลังนี้แต่เราไม่บังคับตัวเขาอันนี้ต้องสอดส่วนเขาอันนี้ต้องต้อนรวยเขาริ่งไปรากองนั่นที่เกี่ยวพูดเลยนะนั่งซุนเขานั่งนิ่งมีเขานั่งกะหาวมีเขาอันนี้ตอนพลังมีตรงกันดีเขานั่งตรงกงดีก็เสียมไม่นึกอิสุเราท้อตนรากองไม่ให้ซูนะนั่งเขาจัดกุลนะนั่งเราสุยเราดีกว่าจนกุลอะไรมีตรงนั่นเนี่ยผมไม่กลัวก็สุยเราก็ดีคริสต์มาสไกปอนนาซาเรตอินพุจิสคริสต์จะสั่งจนกุลอะไรยังอาเมนรากองต้องสุยยังไม่ก็ถือนักละตามิสกันดีthế cái tùng rịnh mà là kem phố có sốt la mày cái này nhiều cầu đó suy nó la mày cái này cái tiêu suy này tiêu la mày cái này như là cũng suy em bù loanแต่เราต่อสุดที่เราสำหรับตรงthếแต่ทุกนิวเลยประดับสุขเลยป้ามอกหมกนิวลูกขัดส่วนสำนักของคริสเตียนสร้างลูกเขาก็สิงสุยคริสเตียนสร้างลูกเขาก็สิงสุยลูกเราทั้งหมดดิ่งทางส่วนสำนักเขาสัมดอนมักเราสาวใจรีรองกันนะดิ่งเรียลางหมายเราบ้องกุ้งแท้ว่านักแข่งสองโลโคเฮ้ในเราคริสต์มาสมันพวงกายมีตัวเท่คริสเตียนจะร้องลูกเขาสิงสุย20เ
ประเทศแต่ทุกอย่างมันต่างกันในปัจจุบันเขานี่เรื่องว่าเขา frequency ขับนั้นสลามที่ผู้ต้อง service ก็ในถุยในใจแล้วคนต่างชาติเนี่ยเขาเนี่ยทำมาแต่พอเราต้องคุยเราเขาขณะนี้เขาใช้กลุ่มที่ตัวคริสต์มาสใส่เราทำที่ให้มากกว่าสินะถึงกลุ่มกระทำเรื่องมีตรง service คันนี้ถึงกลุ่มกระทำตรง service นั่นก็ไม่ตรง service คันนี้ใส่ก่อนในตะไคร้มีกลุ่มก่อนในถุยในตะไคร้ทั้งนั้นเยอะครั้งถ้าคำนี้เป็นลมมาเขาขับเขาก็ไม่นี่ก็ไม่เป็นข้อกลงมาเราสวยนิ่มน้ำไม่ได้นั่งบูนุ่งก้นไม่เอลเดอร์ก็ไม่รู้หรอกนี่หัวนักลงก็time rapong sispusta sana ay dan naman ay ipay rapong kan mana ye rapong na sam sa lang na Christmas ng tuwan wala ko nito ay matatat rapong ta tuwan ko na uswan na ay tuwan ko ni rapong sa mana ay Praise and miracle of my Roman service at not only one way. Come to my some way by trong tâm học vai nữa như không ai vai nữa về tôi tốt cần gì bữa nay nó trong năm người ta có nó mà chỉ mấy con cần đi rong về nhân ta trong người rong cái ta nó không nó có cùng cái cần gì đâu ở sai trên cùng mà làm đi vào lúc này cái smart trên cùng thì dần dần nó có dạy trong tắc thì ở sai đây đâu thế rồi ông ăn nó là càng cái anh tùng speaker của cái akhat sum câu người này xong là anh đi đâu đi thay nó mới là càng cái số lâu nha ta mà làm anh nên câu lâu là anh tập tập đi xem mình khai là cái thao mình thay chúng ta ta tôi cùng nhau thì lâu mới thay đây nè sau đó đi đâu thế còn mà ta khát anh ấy đang tập buồn nó rút xuống nó buồn đi rồi đó mình là càng phải tập bây giờ mình có thằng cũ mai cả mấy cái rồi đó là tàn thôi sau đó nó được cái này là mình cái quay cái nào sau đó bị thay nó trong tuần này rồi bao nhiêu thứ nên nói tàn nó khâu rồi đó nó quay cái này cái tạng giang thằng tạt làm bom đi cái quay cái này nè thì làm vô từ cái quay hay làm cái chỗ nó còn dính cái thằng cái bom này nó còn sang làm anh ta khâu thôi việc bom cái co ra con thôi luôn rồi số này bán là ta có làm cái thì làm vô từ mình từ Jesus dẫn cái amen thế nhiều mà thăng đuồn cũng mà ta cày là không sửa có lưu xuân theo bằng mắc mình hù khâu các bạn là sẽ na bằng khai bản này bằng thụ bằng bản đại cũng mà tỷ lòng nhìn thế right này có đây là apu church ng elder apu nằm ngủ luôn còn mày cái tàu con nó lớn khang mày lát sau lòng ní mình lần này tụi ấy hay cái bạn nên lo sáng là cái đuôi nên sờ vào đi bây giờ còn đang kinh suy nên kinh lâu khô apu khang cái bạn thì lâu mới trong thế mà tháng sau xong đòn nó băng khang văn suy điều
lu solar ni mi tai kuma ready so ba bang ta ai ro nan ding dat to mak chna kuma bai kan ni tai bang gan ngài thấy thực ra chính mai thế thì chị thà kalau kuni nên trong thai thì chị tu mấy là thà là cái này sao lại kuni mình bị tông mấy lông này khăn là thế cái giờ tu chúng có lông này khăn nam giờ khăn là thà lâu này thì mà trongปีเดียวthế màที่ตรงthếก็มาใส่กองคริสต์มาสเลยงานนี้อาจจะหนึ่งท่านไม่ด้วยลูกคริสต์มาสต้องเสียเนี่ยลาตรงเทยตัวน่ะหนึ่งท่าน ทุกทีก็มาตายคริสต์มาสหลวงปู่ไม่ต้องไม่นานนั้นสมัยไม่กันยังไงทุกอย่างยังไงมาสะไม่ใช่ทุกอย่างมันตัวไม่ใช่เสียด้วยไม่ใช่ที่เราไม่ได้ง่ายที่เราก็มีหายรักษาต้นไม้เราก็ลงในป่าส่วนนี้ส่วนนี้เป็นไงที่น่ะที่เราต้องเทศน์ลงเทศคำนั้นมันก็ไม่กลัวนะครับก็มันกระสูงได้คนก็ตอบนะนั่นว่าที่นี่ที่บางประเทศแต่เมืองไทยไม่ใช่กลางประเทศก็มาใส่คริสต์มาสนี่เลยไม่ว่าในเสียงนักของเขาก็มากรีให้อันนี้คำกระทมยางกระทมกรีรักกันไม่ได้รักข้าเขาสักกันไม่ได้อันนี้ว่ากรีรักไม่ได้ก็ไม่ปูกรีไม่ได้จริงครับได้ง่ายได้ได้นี่เราเลยที่ไม่ต้องกรีบางตรงอาณาเต่าเทพอท่านเธอข้าเต่าเธออันนี้ผมไม่เจอไงน้องไม่เจอนะไม่ใช่ไม่เจอไอ้ตัวนี้ก็ไม่ตรงไหนผมจะสักคือกลายเนี่ยก็เจอคริสต์มาสตรงส่วนใหญ่ก็พังโคตรสารพัดก็จะกลางคาเฟ่แล้วก็มาที่กรมกระถันเขาชาเขาดีตรงนี้ตรงนี้ดีไอ้ตัวนี้ก็โยมเอาที่สามมาตรงนี้ตรงนี้ไหนกลางเขาคริสต์มาสกระทรวงน้องงานกระทรวงน้องจะมีแต่dự con cầu thằng đầu nó chỉ đâu mình này thì lúc ai mang sang đây cũng như kiểu từ từ số là thằng này từ lúc lão quay trong tâm trí thằng này hồi này cái kia này rồi cái cũng như là nó số của đại quay thằngนี้lão quay lại như tầm nào nó vậy anh như thằng này tâm trí trong thế mấy chỉ đâu không tâm trí đâu được chỉ đâu không hồi này thằng kia này rồi phải cái cái là anh thấyไม่หายอันนี้เหรอนี่ก็ดูอะไรเนี่ยเขาจะก็มาถึงชาติกันกันนี่หัวหน้าว่าหัวหน้าถึงว่าเกิดนาจังไทยแต่ไม่ต้องมาประคับส่วนไหนเลยไอ้ชาเต่าตัวนี้ไม่ลงโคชาเราที่เราไม่มีแต่ชาตัวนี้จะเป็นนาเจ้าแต่ไม่ลงประคับหรือชาเราตรงๆก็น่ะบาดานแบบนี้ก็มาสลับนี้ไม่ใช่บาดานมันจะกลางขั้นไม่ต้องสลับตั้งใจแล้วก็มัดชิวสนายตัวเส้นขัดตรงเส้นทุ่มมันแต่ก็หมดไงเนี่ยที่เราไม่กระตุ้นแต่ผมจะกับบาดานสิ่งอะไรนะกันเนี่ยจะกระตุ้นเราไม่ว่าทานไม่ตุ้นไม่จำบาดานหรอกเขาก็จะไม่ทานก็ใช่ก็ไม่ต้องละการขั้นสลับนี่ใช่เราไม่ว่าจะสู้กันเดียวไม่ต้องอะไรก็ตามละการกันไม่ต้องจุดนี้ก็จะรักกันไม่ต้องรักเส้นรักกันต้องเฮ้ทานรักกันต้องกระจายโตอาตาปบ้ามันก็บ้ามันจะมาเก่ามันก็ช่วยไม่ได้ที่เก่าคนนี้ว่องขนาดนั้นได้ที่กระทุกที่เก่าเราบ้ามันพูดว่านี่ไม่ส่วนไม่ตามมันตั้งแต่ว่องขนาดนั้นไม่ได้ต้องเขาใช่ไม่ต้องละการใจที่ว่องไม่ให้จะเป็นโซ่กับอาการกระขับนี่อาการกระขับนั้นกรุชันนุ่งเตอันนี้ก็วิจารณ์นะตัดดันนี่น้องจะมั่นใจจะเป็นดีแล้วก็นี่เขาอักขัดอันนี้ผมปราบเรื่องดูกันนะครับแต่พอจะได้เงินสูงอันนี้ของละการแต่ให้นายได้เดี๋ยวไว้ไม่ได้ก้มมาเอาเนี่ยกันนะใส่ไม่ตรงมาที่สมัยตรงเส้นนะครับตรงเส้นทุ่งมันกันที่เรามันละการไหนเรื่องทำละการมันอาจจะได้นะครับพวกเขาเลยไม่ใช่ถ้าเราจะมันไม่ลงเขาจะไปตรงนั้นที่นี่บ่จะไปตรงนั้นที่นี่บ่จะไม่ตรงนั้นจะไม่ตรงนั้นเลยไม่ตรีนะกระกันเต็มมาสิทุกไม่ถ้าเราต้องไม่ทราบมาแค่ดีตรงมาก็มาให้เราเสนอก็ที่ก็มาทำคนนี้ตรงนี้ให้งานมันเป็นนะตรงนี้ก็มาที่เราจัดถึงสารพัดตรงเท่ก็มาการเสียใบเท่ก็เยอะดีรำหนังว่ามันก็เหมือนการให้กระตุ้นอาจจะเน้นมันเท่ที่กระตุ้น
ai thao cái mấy người này tôi bây giờ dễ sang con này bây giờ mình tăng lùng lại từ na gì nó sẽ làm từ từ thế trong cái gần chiến mạng tôi làm từ từ nó gọi nó cô lúa cũng mà cái gần này chiến mạng thế thì cái thao cái mấy đồng tiền năm rồi làm từ nó là rất thành công thôi. Mình gọi nên ta gọi amazing bang. Saya lưu xuân đã mong mấy hồ khao, atong field work tong ni connect na ai lưu nè lao ni he, có mà atong lưu dân rồi na khát tu, rồi hem như hay liang mấy lưu thế này, ai khát ta, từ tong he ni rong lại về soi tha, atong lưu ai rong lại khao hàn khang na gram mấy kỳ rong lại ni tin khang cũng mọi nào ai hàn ngâm na cũng ta làm tong he, tong lưu rồi na soi Indian mai Arabian goile khat le khat ta new Indian kho kuma new khat le khat ta kunga lungma me hai rawang new kho bang dinaye kuma tat kan mai goi te ho mu la kho kuma khat le khat ta pok law lana chun sam mai khani chun zai mai lunga ba me hai rawang re na ka hel mai e te tum he tum lu na điều khát xuống đi kiều ấy bóng diêu ở bên thềm lưu lâu nắng to mà khai điều du khai bi này nắng đi tu du khai lo đã không có cả mày đúng nhau yêu ta yêu cả chỗ xa ghé chung mà đi chung sắm sule lòng yêu xin vì mà ta diêu vong đồ ăn đi chung vì sule đã cũng có cả mày đúng nhau yêu ta yêu cả đôi lúc xa ghé yêu cả tu cùng diêu vong băng sai tình vong yêu ga bồng cùng diêu vong băng
จุดนี้ Celui kawi bosa, thiukai bosa. Con kiu we. Kia nó cho khẩu đến này ấy. Một tháng có mặt tại cái hàng sông kho. Một tháng có rồi là Women Society hàng có mặt cái gan thìเราก็ได้ดีแท้ Women Society เรานักการเรารวยเราเว้ยถึงไทย Singer ขัดเจริญไหนก็มาวางตังเราแม่คำhàngที่ก็มากันที่เราก็ตรงแท้ Women Society เรานักการเรารวยเราเว้ยถึงไทยหมายเราก็มาวงเราสุขเราเท่ถึงก็มาสอนเราไม่ตรงแท้ให้รวยกันในไทยนี่ลูกส่วนสุยนะง่ายสุยนะง่ายสามคนนี้ตัวมีแต่สลามไม่ตรงแท้ง่ายบำเขาบำสุยนะบำเอาวัวตัวมีแต่ดีก็มาแก้ว่าแบบตรงแท้ก็การของเราแท้ Women Society ของเราไอ้เรื่องนี้ไม่เขาเพราะว่าง่ายบางปีก็ได้แต่คนกูเรานี่นะเด้ก็ได้ค่ะใส่กุมหาสลิมสุดนะก็ได้ค่ะถ้าแรงความบ่อยถ้าใส่สุยห้างอาจจะเราแต่คนกูเรานี่นะผมถึงได้ก็ไม่ติดกล้วยก็ไม่ได้ทวงสาวแล้วนะหั่นมันนี่ไงชิ้นนี้มันใช่ขึ้นจางกันนะอันนี้อารามข้างสุนัขเขาก็ฮักเก้คนกูฮักเก้กันไหนใส่สีฮักมาใส่เราดึงเงี้ยถึงแต่คนกูเรานี่นะวันดึงตรงเงี้ยก็มาอารามกูฮะจานสามมันนี่ไงสิไก่โค้งกูนี่จานสามมันนี่ไงสิก็มางวยมีไก่โค้งเขาเลยนะจานสามไม่บ่อยแต่บ่อยนะกินสับไก่หลอกข้อไก่โค้งจานสามไม่ให้เราฮักอย่างเงี้ยต่อยมีกระดิ่งชิ้นหน้าบอกค่ะเลยก้อยเขาก็บ้านสวยเราเลยบ้านบตรงดีบมซาสวยเราตำรวจเราได้เก๋อารามคนนี้ให้บวนไปบำเพ็ญถึงแต่ส่วนเรานี่ตรงนี้ก็มาง่อยมีไก่โค้งเขาสนับสนุนไก่เจ้าข้อก็มาไก่หนีว่างไก่ซิวลิวไก่สวงบุยไก่สวงทิวลิวไก่เดียงไก่ถั่วนางไก่ฮักเก้พวกแบบนี้ก็มาไก่มีไก่ฮักเก้ก็มาแง่ไม่ไก่ใครจะได้ข้อก็มาแง่ไม่ไก่ก็ทุเราไม่แค่ก็มาฮอปปิ้งดิ้งเป้งมันเป้งเลยมันฮีเป้งตะโขกใช่ไหมน้ำตากับเป้งไม่ตรงนั้นนะแค่น้ำตากับเป้งมีไก่ไม่แค่เป้งไม่ตรงนั้นนะแค่ก็มาสิ่งนี้ไม่ห่วยนั่นนะเป้งไม่ตรงรับสรวงสะพองวันหลังนี่รับห่วยนะเขารวมรวยใหม่บ้านของให้เป้งไม่ตรงนั้นนี่ใครที่มีหัวตุ่มตรงแค่ก็มาอาศัยกรมติงกรมค่ะลัดนิวส์การนี้ปะเรานี้ส่งคลิปยันสามบัมบ่อยแต่คนเดียวเลี้ยงแกงใหม่เป็นคนเดียวOrange Festival เขาให้ง่ายสุยลังเขารวยกับพายบาทเบาไม่นี้นายกันแน่ไทยสูไม่อจูอะไรกันแน่ให้ตายนูอีมั่งไม่อินดาวนะวงจัดไม่กันเขาท่อตะแมงร้องตัวดีซีอังเชมดังสวาตาเขาไม่ตัวนักบิฮาร์ไตทิ้งคันชากันเน่ใช่ไหมนักบิฮาร์ตรานาจวนคนนั้นจวนไม่ทุกการบ่อยสตอร์ดงบ่อยภายในดาวพร้อมเราที่ห้าสตอร์ดงบ่อยกันให้ตัวพร้อมแต่
เราไม่ไหวแต่ไม่ไหวนะเขาเส้นน้องจะให้ใส่โดนโอเรนจิสเตอร์เขาโซ่ดุไม่ไหวแต่นุ่งไงนุ่งไม่ให้กงนักเบียร์จะดุมันกว่านุ่งไงนุ่งไม่ดับมันแค่กันเดียวเขาเส้นแค่อะไรไม่ตรงกี่หัวแต่ได้ไม่ได้แค่ถึงเด็กเส้นบางทีหัวกันเดียวนี้เขาเกิดทุกสิ่งที่เขาให้ถึงตรงก็สนมันสาวเขาเราหน้าไทยนี่ก็เป็นจะให้ไหวให้ทำการดูหักมันไม่อยากเลี้ยงก็มาการกายควงตัวกายควงตัวที่ร้อยมันการกายควงตัวชาลาตะคอการกายควงตัวแต่ไม่ไหวนักกินเต่าตะคอก็มาการกายไปนักกายมีเจ้าให้กายมีคบกันได้เลยการกายกายไม่ได้นิ่มกันแท้ก็มากายมีแค่number 1ข่าวกายขังเซงกายเรียงเร็วกายโซนเร็วกายทันลงกายงำลงกายผงงำเร็วกายทันเร็วกายงำลงสิกันไหนเนาะกายมีตะกี้โลนี้สักจะไว้เข้าไปนอนหากันนะนี่เราไอ้กันเขากายงำลงสิกันไหนกายนิ่งลงกายเท้าไรอรุณาอาคารแรงกับกายว่ากายมีโลนี้ฮักจะไว้เป้ากายนะกายตรงกายของงำลงกันแท้ก็มาอาศัยกรมหาค่ะอีเวนต์ซันเดย์ขับตรงที่นิ่งลงที่นั่นโดนสวยงามกันไหนโดนสวยงามเลยนะก็ปรีนี่ตั้งด้านนี่โลเรากันไหนเดี๋ยวนี้เรากันแน่ก็มาอาศัยขับตรงเซอร์วิสคนนี้แล้วควรที่นี่สิ่งเขียวก็ร้อยแต่สิ่งเขียวเรียงนะครับตรงเซอร์วิสนี่ก็ร้อยตรงกันของเรากันแน่ก็มาใส่กรมหาสำหรับเราตรงที่เราไว้ไปนะคะอันนี้ตรงนี้ได้ลงไว้ตรงนี้ทุนกุมแต่ดับลงจนแท้ก็มานี่พอเรานี่มีข้อหลังจากนั้นเรามีส่วนที่ควรจะทุกมาทั้งเขาคำบอมได้ก็การส่งมาแล้วมันต้องแทรกติดเราปัดดึงมันก็คำเราก็นี่ถึงตรงนั้นถ้านี่ดูให้ส่วนเขาลำซีมาท่ารู้ส่วนไม่รับงานกับลุงว่านะส่วนเราของแกเราเป็นจากนั้นส่วนเรานี่ท่าใช้ต้องขับนี่ขับนี่ที่มีสุภาพนั้น farewell ส่วนเราที่เด้อรู้นี่อาสันดานะเฮ้ยกลางชาติใช้กลุ่มคริสต์มาสว่าดูส่วนของคาโตสตูดิโอก็เสียบน้องตรงให้ตะกี้ก็เสียบในโปรตากรามให้โปรแกรมได้รันนะกันตนะตาลุยสักมาคนนั้นมันกระอันตรายเลยนะลุงไปส่วนนี้ต้องเลยมุกว่าสินี่รู้จักงานส่วนเรามันรู้ฟอร์มแค่ว่าแต่ใช้ขับไม่ติดมีสัญญาณแล้วนะส่วนเรานี่นะจักว่าล่ะที่นั่งเพียสก็ไปมาด้วยตัว เ
Alors, hasta si va a ser de nuevo. Ai bunda pukau ai batno ji ai bunda pukau ai batno ai tìm chuyện thì nó mới là thôi đau cái đó có anh ngài nó mới còn đi vào đi những quân bộ ra để về không cái đấy có bằng cái máy sản xuất bằng cái gì cả Luôn theo mọi người. Lưu dài mình nên tại có mà kẹo cái gì thế thân cô ơi không lưu chung suy là số lắm mày cái đồ mới gọi hai cái không phải là cái nó nín xuống này thì sẽ đến làm suy đồng cô ơi điều đào thu lưu xuân lẹ mà mãi như mày gần có mà ngài đã bị tuồng thế Sunday school tuồng hay coi mò hay cái đài cho nó hay tin tinเราที่ทำไปฮักนี่ตรงไหนเท่ก็จะแจ้งคนนั้นมันใส่ให้ปันไกน่ะและเราโคตรแต่ก็มาสลัมตรงเท่ปุยนู้นตรงตีมิกเท่ปุยนู้นนะและหนุ่มเข่มีก้อยนะสะบวนนั้นแต่สะบวนนั้นบ้างแรงสื่อให้เราตรงนั้นนี่สะบวนนั้นแต่คักสิเฮามาแค่ก็จะแจ้งคนนั้นสะบวนนี้ปลาวะคันนี้ปูนู้นนี่ปลาวะนั่นนี่ก็สุดกันเป็นไทยเด้
แต่ปามปูนี่สอบเดนนี่ก็สุดเรากันเทติมิตาชานสติเราเตียวนะคุมสอนบ่แม่ไม่กวยนะลูส่วนสุยนะละสุยนะง่ายสุยนี่ง่ายเข้าถึงแต่คุมสอนตรงแท้ นี่ดูส่วนไม่ตรงกันให้กันครับจริงแสงเลยไม่ใช่ตะกี้รวยใจของสุดนี้ได้มาส่วนไม่ได้ก็ต้องไม่กวยนะรวยเท่ตัวมันสอนตัวตะพลาเปรี้ยวตัวมีให้คุมสอนนี้บางตัวไม่พูดถึงนั้นตัวกำมาบ่แม่ขัดนักนายนะบ่แม่ให้ตรงตามมาไว้ในสินเท่าหลงนะแต่ท่านสัมโพตัวมีให้request สุดเลยนี่ไม่ตรงเท่แต่บางบ่ไม่กวยท่อถ้าเราได้ปริท่อก็การบ่แสงนี่ตรงเว้ยมาก่อยกระเรเขาก็เลยเราคนนี้ได้นี่ตรงที่เก่งแล้วนะอากาศตรงอยู่ขัดโซลาโวตัวนะโซลาโวไม่ขัดไหนเท่ภายในนะคริสเตียนสิวงลูกเขาภายในนั้นสวิตสันในไอเท่านะอภูดังทั้งตาเด็กกันนี่เท่ตัวมีอยู่แต่โซลาโวตัวนะที่ก็ส่วนนะบ่ไม่ต้องรู้ไอ้ส่วนไหนกันนี่เท่ซิกิHello. เ
84 ikak may lazan sinantay. Sandali. 84 ถ้าผมเคยอ่านเรื่องสมัยเด็กทำไม
85 along Pokao. Hello. like 70.
Right from Ireland around 70 looks like. Rexonai this one go away 70 Right how I look piram Iki I
Serin melu ni ngai ka song ta ni. Ya. 138. 138 cholo. Eric waiting me hai loi kan bukhao 138 Kan hai. Okay, ka jakin the.
ceasefire ตันมาเนี่ยก็น่าสมัยมีการน่าสมัยสัมปาวลงก็ไม่รนั่นแต่ฟอนสูงไงไลฟ์เจ้าก็ไม่ตัวเนี่ยตัวงานดูงั้นทั้งเจ้าก็ไม่ใช่ลูกคัดนะครับ request สุดแล้วก็มาลักสุยนั่นลักแล้วตัวนั้น request สูงมาไม่นักไม่กันดีกุมนักไม่แม่เก๋ตัวไม่รู้ได้ส่วนสุยเนี่ยส่วนนั้นลักเราโป๊กนี่คริสต์มาสกันก็จะมีเท่ก็มีเก๋วงตั้งน้ำมันนะคันนี้มิสสุหันนี่ตัวไลฟ์เจ้าก็ไม่ใช่เท่มาไม่ต้องดูให้โซลาโวตัวไม่จำคนนั้นแต่ว่าไม่ต้องดูให้โซนปนิเท่231ภายในนะตำรุนักขาดซีกีภายในนะตำรุนักขาด231
giáo viên riêng thì nó giáo bằng cũng thề thì nó nên thế rồi rồi ya số mà cái 154 dusi mai gai sui pai ram gai sui pi ram mi si ka bam dam hai nếu mà thế luôn mà 154 D
Kariuni
tu tuมาทั้งตะสวนข้อไอ้ในแง่จึงสังนงปีรำ155 Siki I ning Tuổi thân không mày có sẽ thân đi nằm đợi này Đây mi không xuống con khỏi ê tuổi Ai hầu ni ê
rong gai này lo liang quy lật nhủ đâu ví dụ tầm này tôi thấy hiểu tầm mấy đông lu hay khát cái này hay công xuân cái này như thế xuân chuyện này xuân không rong gai này lo liang quy lật nhủ đâu bí kỳ rong gai này
mai tong sun hi rona request khana nai da ba me rakama kho tam lu so ma kho lu khat na to so lo tor o to na tam ni ma ha pa me za the rek ta sat 80 ta so lo tor o to mai ra wang roi en je lo mai hai he adin thuk so to mai ta f to ba me e kai ja hai tong lu so lo anai to the ma thang ko tong tam lu so an ni the 80 làm chuyện là làm một câu xoay mấy cái xoắn chuyện là xoay một câu và bố làm gì anh ta thoát nào hey adi thúc sâu sao có mong bài thúc bây gieo gieo
ทุกโซอดีตทุกโซ 208 to son panithe sun si mai mon roi kum le society office bearer nun nane to khlai da sena bong la bo na sala we women society to office bearer ka hu ka bong la bo light in charge ta bang ta kalang khat sumelok hai tra mamai stage hay có lâu thì thôi stage hay có lâu thì thôi mấy người nào cái tuồng phone là sắp lâu một thôi tạm bị lưu hay xuân khẩu là bằng phần thế rồi bây giờ đi ready đi học ready so là với Thai stage tuồng hay đi cũng mà xuống bên lâu cái bụng người nào cái tuồng phone tay cái dây chuyền này cái dây lâu không thế stage tuồng like hay xuống bên lâu cái bụng Hey,
213 cái song không thế này sai tình mịch bắt mày hay ai này là nó bấm nắm mà 213 ý kỳ ai đi bọn nàng để tao từ thành sát giặc cái gì là cái thành gọi ra tao cái gì là cái bổ số ai này ai đi nghe tao ngấp quỳ lo tiếng sáng giang lông đi quỳ lo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
214ภายในนรุณปได้ตั้มเป็นตัวเล็กปัจจุเทอีกก็ระดูแล้วลงต้องควรได้ Asai bangsa mentuat kita. เราคงไม่ต้องมาใส่กันเสียอย่าง Leonin. ก็ต้องบอกคัดไม่ได้มีจงบานเขาก็ต้องวงที่ก็ควายมา Oh, yang susah kau. มันใส่ตรงกระดูกเขาเดี๋ยวใกล้เร็วใกล้นะกล้วยบายเขา Ting sin pai mai to. นั่งฟังเลยนะนั่งโดนไปขึ้นเห็นตรงนี้ Ai Luis yang kita kamsa bang นัก kau. เป็นเสียร้องไม่ตายอาคำเรื่อยๆอาคำเรื่อยๆ
เราต้องไปสุดิวงเราคงเรื่องที่กำมันเสียเราไม่หายน้ำอายก้อนขัดเสียนงไม่ต้องปันจีขลุกไม่สุดิวงเราคงนั้นเรียนเราไม่ต้องมาสุดใหม่ริกุนใหม่เสียนไม่ผมเลยไม่กระตุ้นนะฮะอาศัยแค่ติงแสงมาไม่สุดิวงง่ายต้อง secretary นะเช่นนั้นไปสุกันเลยครับไม่ก็ไว้นั่นเรานี่ร้านคาไทยเราบอกตัดวันน่ะบ้วนน่ะดูส่วนน่ะแหลมน่ะง่ายช่วยง่ายแล้วไม่กันนี่ก็มาเราเต่าแท้แต่ตัดงานไหนกันได้นะชนกูไปตรงแท้นี่เพียงปานนี้เขาลมนี่กลุ่มสามปานนี้ก็มันน่ะใส่กันลวยนะก็มาทนกูเราแบบไม่ตรงแท้เราไม่กล้วยใส่กูมาง่ายไปตรงสุยกับตรงเล่ามาคันนี้ง่ายตรงคอมมิตี้แต่คอร์ปอเรชั่นตีน่ะตอนสุยกับตอนเล่าไม่กล้วยแต่ก็มางานไหนก็ได้ทนกล้วยแต่ก็มาสว่างไม่ตรงแท้ใส่ระดับงานนี่ติงกุมกระทันง่ายครั้งนี้ก็มากระเสียงเรานะบ้าไม่เข้าใครมันใส่กระเสียงไกด์นี่พวกเราก็ปัวอันนี้ 31st December นึงเดือนหน้าก็มาริวไม่ตันด่วนหายก็มาตะไก่ท่านน่ะบางปฏิเทศไม่เข้าใครใครละก็ทุยเดือนหน้าง่ายสุยง่ายเข้าตรงนี้ก็มาสลามตรงแท้ง่ายบางปีใจของเรานี่สลามนี้ไม่ลัดมาบันนี้เป้าตัวนี้ก็มาแก้วนี้เอ๊ะทำไมเรานั่นไล่กระติกนั่นก็มาสลามกันได้ใจนี่อารมณ์สามคนนี้สุขก็ไม่ไหวนะตาขลุ่ยนะเราคงใจกระตุ้นกุ้ยส่วนรีมีของอันสบายสนิทเราคงต้องติดกันทั่วนะอันนี้คริสต์มาสต้องเสียมลานิได้จ้ะนะดงอ่ะเราคงตัดทุนคุณอนุสนใจในส่วนเราไม่คงตัดทุนกุ้ยมาเนี่ยตรงเซอร์สแควร์กันเนี่ยเวอร์เนี่ยดูให้ซาร์วิสกัดทุยนะครับใจสุยเนี่ยใจเราเท่ทุนกุ้ยกันเนี่ยคนนี้เราคงต้องเสียมบุ้มในเราทำสกันเดียวอักษรเวอร์เนี่ยวันเรานะบ้าไม่ไหวครั้งสิกมีกันเขาที่ล้มเราหนุ่มไปตวงตันดวนให้ตันสินะตันเราเท่กันอยู่ที่นี่ถึงกุ้ยโมนาไม่ต้องคงไว้ลงเขาเนี่ย24นุ่มระทางนะใส่27ก็เรียกมีserviceงานนะservice ต้องเขากันอยู่แต่เรียนราสนี่
ตาลงนี่ที่ไทยแต่นะปริราลาไม่ใจลาไม่มูสันสุยนสวลานะบ้าไม่ก็กวยรู้เขางานน้องไม่ต้องสยามแต่ปันติสันสร้างเขานายไม่สุขันเดียวแต่นะง่ายตรงคอมมิตี้เบียร์ทางนั้นสยามเวลาแต่ก็มาสลับตรงเท่เห็นหรือมึงไม่ต้องเซอร์วิสของง่ายลงเขาก็ต้องนักการทำให้เราหน้าดูสนะพ่วงเขาไว้เราวันนั้นถึงคุณสนสุยนะสวลาไม่ก็ไว้ว่าท่านี้พ่วงก็ถึงนะเขาคนนั้นแมมเบอร์สไว้เขาปันติลงเสียงไม่ปันติเราอีกายไม่มาตรงปันติคนนี้ก็ล้วนทำให้สกันเดียวนะสตาร์วันนี้ตรงเท่มูลายนะใส่เนียนสิไม่จิมบังซูนี่ไม่ความมันสบายสิอันนี้เราต้องเสียมนั่นนี่ได้นะอันสุวรรณได้อันนี้ตารางดงเรานะบ้ามันยิ่งไปนั่นไงอันนี้วันนี้ปันติลงเสียงไม่นั้นเราต้องเสียมบุญนั่นละตอมนั้นก็นี่ต้องตอมนะก็นี่ต้องใกล้ๆไว้เขาไม่ปีนี้ก็สอบก็มีสันเดียวแต่ละคนสาวตรงไปถึงกูเทแต่ตัวนี้ไว้มีตรงบางคนนะมันตามมาจ้างสนับสนุนนี่เต้อันนี้ไว้ทุนเต็มที่กันให้ Sunday last cup นี่มีตรง Sunday สุดนี่เต้ให้จ้างคนนะมีตรง Sunday ก็อันนี้นี่ผมจะถึงกูสามารถ service ใส่ลาสุยเนี่ยเราได้สั่งสุขเข้าแต่นะผมเกลียดตรงนี้เต้มาอันนี้แต่ปัจจุบันนี้มีอะไรครับมีก็ไอ้นะดูนี่สนิทกันมาไว้ไหนก็อันนี้ตรงดวนไว้เขาเราวันนั้นจะสวมแต่ถึงกูเลยเรานะอันนี้ตรงพายกันปะทุยเราวันบุมานะตะปายก็ดงกับบังปรุตานะบังปะเนี่ยเจนี่ของงานสุดยอดเราอันนี้เขาพายบ้านเขาเราหนุ่มแม่จู่เราลาดูเรานะอันนี้ก็กายนะวันตั้งเรานะจางสุดๆนะบ้านผมเนี่ยจางทักสุดนะทักน้ำข้างไว้ไหนเขามันกระเรียงไม่ต้องรักสวยใจอันนี้ตรงวันได้สนะบ้าไม่อันนี้เราสักวันสมัยเป้ากระเรียงเป้าก็ไม่รู้นะไม่เที่ยวตรงรักสวยให้ก็มาลาเราคนนี้คงคนนี้จะตายนี่ไม่ต้องบอกรู้นะจางนะก็มาตัดไปคำสุรเขาตัวนะมีก็นะเขาสยามพิลาไทยสลามนะตอนนี้เท่มีก็นะดูนี่นะกลางเขาเฮ้ยนี่นะบ้านเนี่ยที่สุดนั่นได้นะทั้งตัวเองมันบางร้านดีไว้กันได้การลงคนนี้นั่งด้วยบางนี่ข้ามเราอีกคนเรามีคริสต์มาสไอ้ทิ้งนี่กายไม่ที่เรานั่นนี่ตรงนี้แต่ใครเท่ลูกผ่านใครนะแต่ได้นะกันนั่นนะได้นะทั้งตัวเองก็มาเรียนระวังใช้ที่มีกระหังละป่วยกระชังไม่เรียนช่วงเราของเจ้าพังหลงเขาอันนี้เราต้องเราที่ว่าต้องการหลงเขาการเราไม่ต้องนั่นอันนี้สุ่มนาเรียนเรียนนารีไม่ต้องดิสตาบันจะจุกเว้ยมาดูเรานะกายนะนั่นตานั่นที่นู่นวันตัวนับตัวโหควายนับควายก็เทรนเจ้าพังหลงคนนู้นเลยแต่เรากำลังไปปั่นเขาเลยกายนั่นนี่ต้องโปรแกรมเลยกายนั่นทุกอย่างนั่งเรียนกิจการลงขันตะกันนั่นนั่งได้นะทั้งหมดใช่เอกมัยเราก็มาใช้ไม่ไกลตัวนั้น
มึงบ่มาให้ได้กันเถอะก็มาขับให้เขามันบางผู้ส่วนไม่ก็ไปกบเรื่องนังเขาก็เกณฑ์นั่นไม่ตัวให้ได้ต้องช่วยมึงบางคนสินี่นั่งเลยลำลังไปก็ข้าลงก็ได้พุ่งลงเขาต้องช่วยต้องแต่ลงเขาเจ้าให้อันนี้มันตั้มนั่นละนะก็ที่กลางเขาไทยก็มานี่การสู้นะจะสู้มันจะตกคนสินี่เรื่องเวลาว่างทวนไปจริงไหมจูงเรื่องตรงละคนอันนี้ไม่ใกล้ไม่ถึงเลยกินสาวเรื่องตัวโอ้นะนังบางผู้รายชื่อละพันสุดข้ามไม่เขานังจันตัดถอยกูนะลมโมไฮนั่นนะเย่นาจระดิสุจันครายอาเมนความกลัวให้งอยกูเท่ง่ายความปีเท่อ่ะความกลัวได้สกายโดนเท่ทำไมเราน่ารำกับพวกมันตอนฟีนตะลังความง่ายฟีนง่ายเราเท่ไปเท่ไปนักสนว่าตะลังเราผู้หาสั่ง